คลิปนี้ผมจะมาแนะนำบอร์ด Node MCU Relay 4 Channel เวอร์ชัน 2 ที่ผมได้ทำการแก้ไขและปรับปรุงวงจรขับรีเลย์ให้ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันแรกพร้อมกับฝังโค้ดการสั่งงานรีเลย์โดยใช้แอป Blink ไว้บนบอร์ดทุกตัวให้พร้อมใช้งานโดยไม่ต้องอัปโหลดโค้ดใหม่อีกด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับหากได้ติดตามช่องของผมมาก็จะทราบว่าก่อนหน้านี้ผมได้ออกแบบบอร์ด Node MCU Relay 4 Channel ออกมาเพื่อแบ่งปันให้กับท่านที่สนใจได้นำไปใช้ทำโปรเจกต์ที่ต้องการใช้รีเลย์ในการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆซึ่งบอร์ดเวอร์ชันแรกนั้นก็ได้หมดไปนานแล้วแต่ยังมีคนถามหาอยู่เรื่อยๆผมก็เลยตัดสินใจทำออกมาอีกครั้งเป็นเวอร์ชันที่2ความแตกต่างจากเวอร์ชันแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวบอร์ดนั้นจะเป็นสีน้ำเงินในขณะที่บอร์ดเวอร์ชันแรกจะเป็นสีเขียวนะครับและสำหรับบอร์ดตัวใหม่นี้จะมีขอบอยู่2ด้านบอร์ดตรงนี้ทางผู้ผลิตเพิ่มเข้ามาเพื่อใช้ประโยชน์ในขั้นตอนการผลิตบอร์ดนะครับตรงนี้สามารถหักทิ้งได้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดสำหรับการวางบอร์ดและถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่ผมแนะนำบอร์ดเวอร์ชันแรกก็จะเห็นว่าบอร์ดเวอร์ชันแรกนั้นยังเป็นการออกแบบที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะเราจะเจอปัญหาว่าเมื่อจ่ายไฟเข้าไปครั้งแรกรีเลย์1รีเลย์2และรีเลย์3จะทำงานขึ้นมาทันทีเป็นระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้นจึงจะทำงานตามเงื่อนไขที่เราเขียนลงไปบนบอร์ด Node MCU ของเราซึ่งข้อบกพร่องตรงนี้ในบอร์ดเวอร์ชันแรกจะส่งผลให้เมื่อเราจ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปที่บอร์ดโหลดที่ต่ออยู่กับรีเลย์1รีเลย์2และรีเลย์3จะทำงานขึ้นมาทันทีเป็นระยะเวลาสั้นๆเช่นถ้าหากเราต่อรีเลย์เพื่อไปควบคุมวาล์วในการรดน้ำต้นไม้ในการจ่ายไฟครั้งแรกวาล์วตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3จะทำงานขึ้นมาทันทีประมาณ1วินาทีแล้วจึงหยุดทำงานไปผลจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีน้ำพ่นออกมาตามในคลิปนะครับและแม้ว่าบอร์ดที่ผมออกแบบจะมีข้อบกพร่องไปบ้างเล็กน้อยแต่หลายคนก็เลือกที่จะมองข้ามและยอมรับกับข้อบกพร่องตรงนี้ได้และสั่งกันเข้ามาจนของหมดซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องขอบคุณที่ทำให้ผมได้มีกำลังใจในการพัฒนาบอร์ดและทำโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อนำมาแชร์ให้เป็นแนวทางกับทุกคนได้นะครับและสำหรับข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับบอร์ดในเวอร์ชันแรกผมก็ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับในบอร์ดเวอร์ชันที่2จะเห็นว่าเมื่อผมจ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดตอนนี้รีเลย์ทุกตัวจะไม่มีการออนขึ้นมาเองแล้วนะครับสำหรับในการใช้งานบอร์ดเวอร์ชันที่2นั้นก็แทบจะเหมือนกันกับบอร์ดในเวอร์ชันแรกเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปที่จะแนะนำบอร์ดเวอร์ชันที่2นี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนะครับและเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับบอร์ดตัวนี้ให้มากขึ้นเราสามารถย้อนกลับไปดูคลิปแนะนำการใช้งานบอร์ดในเวอร์ชันแรกได้เลยโดยสามารถกดเข้าไปดูตามลิงก์ที่มุมขวาบนและสำหรับบอร์ดเวอร์ชัน2นี้ผมจะแนะนำแบบคร่าวๆจากนั้นจะแนะนำวิธีการใช้งานกับแอป Blink นะครับสำหรับบอร์ดเวอร์ชัน2นั้นจะมี DC Jackเพื่อจ่ายไฟ12โวลต์ DC เข้ามาเลี้ยงบอร์ดและเมื่อเราใช้ DC Jack จ่ายไฟ12โวลต์เข้ามาเลี้ยงบอร์ดก็จะมีไฟ12โวลต์ DC จ่ายออกไปที่ Terminal Block ตัวที่ติดอยู่กับ DC Jack เพื่อให้เราสามารถดึงไปใช้เลี้ยงวงจรอื่นๆที่ใช้แรงดัน12โวลต์ได้นะครับและนอกจากนี้ที่พิน Header ก็จะมีไฟ5โวลต์ 3.3 โวลต์และกราวจ่ายออกไปเพื่อให้เรานำไปจ่ายให้กับวงจรต่างๆเช่นเซนเซอร์หรือโมดูลอื่นๆได้นะครับสำหรับพิน Header ที่ผมออกแบบไว้ก็จะประกอบไปด้วยพินต่างๆให้เราดึงออกไปใช้ทำ Input หรือ Output สำหรับทำโปรเจกต์ประกอบไปด้วย A0 D0 ถึง D8 RX TX 5 โวลต์ 3.3 โวลต์และกราวนะครับในส่วนของพิน Header แต่ละชุดที่เชื่อมต่ออยู่กับพินต่างๆที่ผมโชว์ให้ดูในรูปที่แล้วจะประกอบไปด้วยพิน Header ตัวเมีย2พินและตัวผู้อีก2พินที่อยู่ในแนวตรงตามกรอบสีแดงที่ไฮไลท์ตรงนี้ก็เพื่อสะดวกในการใช้งานหากเรามีสายจัมป์ที่เป็นตัวผู้ก็ให้เสียบเข้ากับช่องที่เป็นตัวเมียหากเรามีสายจัมป์ที่เป็นตัวเมียก็ให้เสียบเข้ากับช่องที่เป็นตัวผู้นะครับและที่บนบอร์ดก็จะมีแท็กสวิตช์หรือสวิตช์กดติดปล่อยดับอยู่1ตัวเชื่อมอยู่กับพิน D3 หากเราต้องการใช้เงื่อนไขที่ต้องมีการกดปุ่มก็สามารถใช้ปุ่มบนบอร์ดได้เลยไม่ต้องต่อสวิตช์เพิ่มนะครับส่วนต่อไปคือดิฟสวิตช์สีแดงสีตำแหน่งตัวนี้จะไว้สำหรับเปิดใช้งานการควบคุมรีเลย์แต่ละตัวหากเราต้องการใช้งานรีเลย์ก็ให้เลื่อนสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง On โดยตำแหน่งที่1จะใช้สำหรับอนุญาตให้ Node MCU ควบคุมรีเลย์ตัวที่1หากเลื่อนสวิตช์ไปไว้ที่ตำแหน่ง On ก็จะทำให้วงจรควบคุมรีเลย์ตัวที่1เชื่อมต่อเข้ากับพิน D0 ของ Node MCU เพราะฉะนั้นหากต้องการสั่งงานรีเลย์ตัวที่1ให้ทำงานหรือ On ก็จะสามารถทำได้โดยการเรียกใช้คำสั่ง Digital Write แล้วสั่งพิน D0 ให้เป็น Low และถ้าต้องการสั่งงานให้รีเลย์ตัวที่1หยุดทำงานหรือ Off ก็จะสามารถทำได้โดยการเรียกใช้คำสั่ง Digital Write แล้วสั่งให้พิน D0 เป็น High นะครับ Dip Switch ตำแหน่งที่2จะใช้เพื่ออนุญาตให้ Node MCU ควบคุมรีเลย์ตัวที่2โดยวงจรควบคุมรีเลย์ตัวที่2นั้นจะต่ออยู่กับพิน D5 ของ Node MCU นะครับ Dip Switch ตำแหน่งที่3จะใช้เพื่ออนุญาตให้ Node MCU ควบคุมรีเลย์ตัวที่3โดยวงจรควบคุมรีเลย์ตัวที่3นั้นจะต่ออยู่กับพิน D6 ของ Node MCU นะครับ
และ Dip Switch ตำแหน่งที่ 4 จะใช้เพื่ออนุญาตให้โหนด MCU ควบคุมรีเลย์ตัวที่ 4 โดยวงจรควบคุมรีเลย์ตัวที่ 4 นั้นจะต่ออยู่กับพิน D7 ของโหนด MCU นะครับและถ้าหากว่าโปรเจกต์ของเรานั้นไม่ได้ใช้งานรีเลย์ทั้ง 4 ตัวเราก็จะสามารถเลื่อน Dip Switch สำหรับรีเลย์ที่ไม่ได้ใช้งานไปไว้ที่ตำแหน่ง Off เพื่อที่เราจะสามารถใช้พินของโหนด MCU ที่ต่ออยู่กับวงจรขับรีเลย์ตัวนั้นๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่นหากผมไม่ต้องการใช้งานรีเลย์ตัวที่ 1ผมก็จะเลื่อน Dip Switch ตำแหน่งที่ 1ไปไว้ที่ตำแหน่ง Off แบบนี้ก็จะทำให้ผมสามารถเขียนโค้ดเพื่อใช้งานพิน D0 สำหรับใช้กับวงจรอื่นๆโดยที่ไม่ต้องตัดลายทองแดงบนบอร์ดออกนะครับและที่บนบอร์ดจะมีเทอร์มินอลบล็อกสำหรับควบคุมรีเลย์แบบแมนนวลอยู่4ตัวโดยสามารถต่อสายไฟจากเทอร์มินอลบล็อกไปเข้ากับสวิตช์เพื่อสั่งงานรีเลย์โดยเทอร์มินอลบล็อกตัวที่ 1จะใช้สำหรับควบคุมรีเลย์ตัวที่ 1เมื่อสวิตช์อยู่ในสถานะ Open รีเลย์ก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเรากดสวิตช์ให้อยู่ในสถานะช็อตรีเลย์ก็จะทำงานนะครับและเทอร์มินอลบล็อกตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และ 4 ก็จะใช้สำหรับควบคุมรีเลย์ตัวที่ 2 3 และ 4 แบบแมนนวลนะครับและเพื่อสะดวกในการใช้งานสำหรับบอร์ดเวอร์ชัน 2 ทุกบอร์ดผมจะอัปโหลดโค้ดโปรแกรมสำหรับควบคุมรีเลย์และอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นจากเซ็นเซอร์ DHT11 สำหรับควบคุมผ่านแอป Blink เข้าไปด้วยเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการศึกษาและยังไม่ถนัดในการเขียนโค้ดนะครับโดยบอร์ดที่ได้จากผมไปจะมีโค้ดฝังไว้ทุกตัวเราสามารถสมัครใช้งานแอป Blink แล้วสร้างแอปเพื่อควบคุมรีเลย์ได้เลยตามขั้นตอนที่ผมจะสาธิตให้ดูนี้นะครับเมื่อได้รับบอร์ดไปแล้วอันดับแรกให้ทำการสมัครใช้งาน Blink 2.0 ก่อนหากใครยังไม่เคยสมัครใช้งานผมเคยทำคลิปแนะนำไว้ในช่อง YouTube ของผมสามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับเมื่อสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาตรงนี้จะทำบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแต่ผมจะแสดงวิธีการทำบนมือถือเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับผมเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่เว็บ blink.cloudจะเห็นว่าที่หน้านี้ไม่มีปุ่มอะไรให้เรากดเลยนะครับถ้าของใครเป็นแบบนี้ก็ให้กดไปที่จุด3จุดที่ด้านบนสำหรับมือถือระบบ Android แล้วเลือก Desktop Site เพื่อให้แอปแสดงผลเหมือนกับที่เรากำลังใช้งานบนคอมพิวเตอร์นะครับส่วนมือถือระบบ iOS ให้กดไปที่จุด3จุดที่ด้านล่างแล้วเลือก Request Desktop Site ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Go to Web Consoleแล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชีที่เราสมัครใช้งานไว้กับ Blink เราก็จะเข้ามาที่หน้าแรกและเนื่องจากเป็นการแสดงผลแบบหน้าจอคอมพิวเตอร์บนจอมือถือก็จะทำให้ตัวหนังสือที่เห็นนั้นค่อนข้างเล็กตรงนี้เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับและขั้นตอนแรกให้คลิกไปที่เมนู Template ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็เลือก New Template ผมตั้งชื่อเทมเพลตว่า Wateringเลือกฮาร์ดแวร์เป็น ESP8266 จากนั้นก็คลิกดันนะครับต่อไปก็คลิกไปที่แท็บ Data Stream เพื่อสร้าง Data Stream สำหรับใช้งานในโปรเจกต์ของเรานะครับจากนั้นก็คลิกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pin สำหรับ Virtual Pin V0 ผมตั้งชื่อว่า Temperatureเลือกหน่วยเป็นเซลเซียสตั้งค่ามินเป็น0ค่าแม็กเป็น50แล้วก็คลิก Create จากนั้นเลือกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pin สำหรับ Virtual Pin V1 ผมตั้งชื่อว่า Humidity เลือกหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งค่ามินเป็น0ค่า Max เป็น100แล้วก็คลิก Create จากนั้นเลือกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pin สำหรับ Virtual Pin V2 ผมตั้งชื่อว่า Soil Moisture เลือกหน่วยเป็น Non ตั้งค่ามินเป็น0ค่า Max เป็น 1023แล้วก็คลิก Create จากนั้นก็เลือกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pinสำหรับ Virtual Pin V3 ผมตั้งชื่อว่า Val1 ตั้งค่ามินเป็น0ค่า Max เป็น1แล้วก็คลิก Create จากนั้นเลือกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pin สำหรับ Virtual Pin V4 ผมตั้งชื่อว่า Val2 ตั้งค่ามินเป็น0ค่า Max เป็น1แล้วก็คลิก Create จากนั้นก็คลิกไปที่ New Data Stream แล้วเลือก Virtual Pinสำหรับ Virtual Pin V5 ผมตั้งชื่อว่า Val3
ตั้งค่า min เป็น0ค่า max เป็น1แล้วก็คลิก create จากนั้นก็เลือกไปที่ new data stream แล้วก็เลือก virtual pin สำหรับ virtual pin v6 ผมตั้งชื่อว่า val 4ตั้งค่า min เป็น0ค่า max เป็น1แล้วก็คลิก create จากนั้นเลือกไปที่ new data stream แล้วเลือก virtual pin สำหรับ virtual pin v7 ผมตั้งชื่อว่า all val ตั้งค่า min เป็น0ค่า max เป็น1แล้วก็คลิก create เราก็จะได้ data stream ที่จำเป็นต้องใช้งานทั้งหมด8ตัวไล่ตั้งแต่ v0 ถึง v7 ตามนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปให้คลิกไปที่แท็บ automation เพื่อเปิดใช้งาน automation สำหรับการตั้งเวลาเปิดปิด relay แต่ละตัวนะครับในขั้นตอนนี้ผมจะเปิดใช้งาน Automation เฉพาะส่วนที่เป็น Relay เท่านั้นทำได้โดยการเลื่อนคอลัมน์ของ Data Stream ไปทางด้านขวาจนเห็นคำว่า Condition และ Action ก็ให้เลือกเปิดใช้งานในส่วนของ Condition และ Action ของ Val 1 Val 2 Val 3 Val 4 และ All Val นะครับเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Save ก็จะถือว่าตอนนี้เราได้สร้างเทมเพลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้คลิกไปที่เมนูแว่นขยายเพื่อทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับจากนั้นเลือกไปที่ add new device เลือก from template ในส่วนของ choose template ให้เลือกเป็น watering จากนั้นก็คลิก create เราก็จะได้เห็นข้อมูลของ new device แสดงขึ้นมาโดยมีข้อมูลของโทเค็นแสดงอยู่ที่หน้าต่างพื้นหลังสีดำซึ่งโทเค็นตัวนี้เราจะต้องนำไปใช้ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ copy โทเค็นที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเอาไว้ก่อนนะครับไปดูที่บอร์ดที่ได้รับจากผมไปหากใครต้องการนำไปเขียนโค้ดเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ของตัวเองก็สามารถเขียนโค้ดขึ้นมาเองได้แล้วก็อัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดได้ตามปกตินะครับแต่หลังจากการอัปโหลดโค้ดไปแล้วโค้ดตัวที่ผมฝังเอาไว้อยู่จะถูกลบไปนะครับและสำหรับใครที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันที่ผมฝังไปบนบอร์ดหลังจากที่ได้รับบอร์ดไปแล้วก็จ่ายไฟ12 โวลต์ DC เข้าไปเพื่อเลี้ยงบอร์ดได้เลยนะครับเมื่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วหลอด LED built-in สีน้ำเงินจะติดขึ้นมาแสดงสถานะว่าบอร์ดยังไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi และในตอนนี้บอร์ดก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมาเพื่อให้เราใช้มือถือของเราเชื่อมต่อเพื่อทำการตั้งค่า Wi-Fi และ Blink Token ให้กับบอร์ดนะครับกลับไปที่หน้าจอมือถือจากขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำการ Copy Token เอาไว้แล้วก็ให้เปิดใช้งาน Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บอร์ดปล่อยออกมานะครับในขั้นตอนนี้นอกจากเปิดใช้งาน Wi-Fi แล้วผมแนะนำว่าให้ปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตจาก Mobile Data ไว้ก่อนเพื่อให้มือถือส่งข้อมูลออกทาง Wi-Fi เท่านั้นนะครับจากนั้นก็ให้กดเข้าไปดู List Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาก็จะเห็นว่ามี Wi-Fi ที่ชื่อ Smart Farm V01 ซึ่งเป็น Wi-Fi ที่ Node MCU ปล่อยออกมาอยู่ในลิสต์นี้ด้วยก็ให้ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ชื่อ Smart Farm V01 หากมีการให้ป้อนพาสเวิร์ดก็ให้ป้อน 123456789 เข้าไปนะครับหลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อ Smart Farm V01 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กลับมาที่หน้าเว็บของ Google Chrome ตรงช่อง URL ก็ให้ป้อน IP 192.168.4.1 เข้าไปแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายถูกเพื่อเข้าไปตั้งค่า Wi-Fi และ Blink Token ให้กับบอร์ดของเราก็จะเห็นหน้า Network Configuration ขึ้นมาให้เราป้อนข้อมูลในส่วนของ Wi-Fi Name ตรงนี้จะเป็น Drop Down List ให้เราเลือกเพื่อป้องกันการกรอกชื่อ Wi-Fi ผิดนะครับก็ให้ทำการเลือก Wi-Fi ที่จะให้ Node MCU เชื่อมต่อนะครับจากนั้นในช่องของ Wi-Fi Password ก็ให้ป้อน Password สำหรับเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราเลือกมานะครับสำหรับชื่อและรหัส Wi-Fi สำหรับป้อนให้กับบอร์ดในเวอร์ชันนี้ตอนนี้จะยังไม่รองรับตัวอักษรที่เป็นอักขระพิเศษเช่นเครื่องหมาย and ดอกจัน @ อะไรพวกนี้นะครับถ้าป้อนเข้าไปแล้วบอร์ดก็จะทำงานไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมาย underscore ขีดกลางหรือการเว้นวรรคพวกนี้บอร์ดจะสามารถรองรับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ดูชื่อและรหัส Wi-Fi ของเราก่อนที่จะสั่งซื้อบอร์ดไปใช้งานด้วยนะครับว่าเป็นชื่อที่บอร์ดสามารถรองรับได้หรือเปล่าส่วนต่อไปคือ Blink Token ก็ให้เรากดค้างไปที่ช่องแล้วก็เลือกวางโทเค็นที่เรา copy เอาไว้ตั้งแต่ขั้นตอนของการ add new device ได้เลยนะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่ม submitก็จะเห็นข้อความ configuration successful see you on Blink IoT app และผมก็ขอใส่เครดิตเข้าไปนิดนึงนะครับว่า develop by Jack DIY นะครับและตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าหลอด LED built-in สีน้ำเงินบนบอร์ดนั้นมีการกระพริบด้วยเรทติด1วินาทีและดับ1วินาทีเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้บอร์ดได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi และ Blink Server ได้สำเร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เราเปิดแอป Blink IoT ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแอปสำหรับควบคุมบอร์ดนะครับเมื่อเปิดแอปเข้ามาที่หน้าแรกเราก็จะเห็นอุปกรณ์ที่ชื่อ watering อยู่ที่นี่ก็ให้กดไปที่อุปกรณ์นะครับจากนั้นก็ให้กดไปที่เครื่องหมายประแจที่ด้านล่างตอนนี้หน้าแอปจะยังว่างๆไม่มีวิดเจ็ตอะไรเลยนะครับก็ให้ทำการเพิ่มวิดเจ็ตโดยกดไปที่เครื่องหมายบวกที่มุมขวาบน
จากนั้นให้เลือกวิดเจ็ตเกจออกมาแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเกจเพื่อเข้าไปตั้งค่าในส่วนของแท็บ Setting ให้เลือก Data Stream เป็น Temperature เสร็จแล้วก็กดไปที่แท็บ Design เพื่อเลือกรูปแบบของเกจตั้งชื่อ Title ว่า Temperature เลือกจัดข้อความให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ปรับขนาดปรับสีตามต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับต่อไปก็ให้ Copy เกจออกมาอีก1ตัวโดยการกดค้างไปที่เกจตัวแรกแล้วลากไปวางตรงไอคอน Copy เราก็จะได้เกจตัวใหม่ที่มีค่า Setting เดียวกันออกมาอีก1ตัวจากนั้นก็ให้กดไปที่เกจตัวใหม่เพื่อเข้าไปตั้งค่าเลือก Data Stream เป็น Humidity แล้วก็ตั้งค่า Widget สำหรับแสดงค่าความชื้นนะครับเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายย้อนกลับจากนั้นก็ Copy เกจออกมาอีก1ตัวแล้วก็จัดตำแหน่งของเกจจากนั้นก็เข้าไปตั้งค่าเลือก Data Stream ที่ชื่อ Soil Moisture แล้วก็ตั้งค่า Widget สำหรับแสดงค่าความชื้นในดินนะครับเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายย้อนกลับต่อไปก็กดไปที่เครื่องหมายบวกที่มุมขวาบนแล้วเลือก Widget Button ออกมาจากนั้นจัดขนาดของบัตทอนแล้วก็กดเข้าไปเพื่อตั้งค่าบัตทอนตัวแรกจะเลือก Data Stream ที่ชื่อ Valve 1เลือกโหมดเป็นสวิตช์จากนั้นก็กดไปที่แท็บ Design ตั้งชื่อบัตทอนว่า Valve 1จากนั้นก็ตั้งค่ารูปแบบของบัตทอนแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับนะครับจากนั้นผมจะ Copy บัตทอนออกมาอีก4ตัวสำหรับใช้งานในฟังก์ชันของ Valve 2 Valve 3 Valve 4 และ All Valve นะครับเมื่อสร้างหน้าแอปเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายย้อนกลับนะครับจากนั้นก็กดปุ่มเพื่อสั่งงานรีเลย์แต่ละตัวดูนะครับว่าบอร์ดทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่าและจากหน้าแอปตรงนี้จะเห็นว่าตอนนี้บอร์ดจะยังไม่ได้แสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์เข้าไปที่บอร์ดแต่สำหรับตัวบอร์ดเองตอนนี้ได้มีฟังก์ชันในการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เอาไว้แล้วเราก็แค่หาเซ็นเซอร์มาต่อเข้าไปตามวงจรที่แสดงอยู่นี้นะครับโดยไฟเลี้ยงของเซ็นเซอร์ทั้ง2ตัวจะต่อเข้าไปที่พิน Header ที่เป็น 3.3 โวลต์และกราวส่วนขา A0 ของเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินจะต่อไปที่พิน A0 ของบอร์ดและขา Out ของเซ็นเซอร์ DHT11 จะต่อเข้าไปที่พิน D1 ของบอร์ดนะครับก่อนทำการแก้ไขก็ให้ตัดไฟเลี้ยงบอร์ดก่อนนะครับเพื่อป้องกันวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าไปโดนขาอุปกรณ์แล้วเกิดการช็อตเซอร์กิตอาจทำให้บอร์ดพังได้นะครับเมื่อต่อเซ็นเซอร์เสร็จแล้วก็ให้จ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปที่บอร์ด จะเห็นว่าตอนนี้มีค่าอุณหภูมิความชื้นและความชื้นในดินโชว์ขึ้นมาที่แอปแล้วนะครับและแอปของเราก็สามารถควบคุมรีเลย์ทั้ง4ตัวได้ถูกต้องตามที่ออกแบบไว้แต่การควบคุมรีเลย์ตอนนี้เราจะสามารถควบคุมได้เฉพาะตอนที่เราเปิดแอปขึ้นมาแล้วกดไปที่บัตทอนแต่ละตัวเท่านั้นยังไม่มีฟังก์ชันการตั้งเวลาเปิดปิดซึ่งในโปรเจกต์นี้ผมจะใช้งานฟังก์ชันของออโตเมชันนะครับก็ให้กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับเพื่อกลับไปที่หน้าแรกของแอปจากนั้นก็กดไปที่แท็บ Automation ที่ด้านล่างแล้วก็เลือก Add Automation สำหรับในการตั้งค่า Automation ในคลิปนี้ผมจะสาธิตให้ดูแค่ตัวเดียวและไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับหากใครสนใจเรื่อง Automation ผมเคยทำคลิปไว้แล้วสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับจากนั้นก็เลือกไปที่ Schedule แล้วก็เลือกเวลาที่จะให้ Automation เริ่มทำงานตอนนี้เป็นเวลา 16:55 นาทีผมจะตั้งค่าให้ Relay ทำงานตอนเวลา 16:57 นาทีนะครับจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มดันเลือก Add Action เลือก Control Device เลือก Watering
เลือกวาล์ว1แล้วตั้งค่าเป็น on จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มดันต่อไปก็ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกแล้วก็เลือก wait then do something ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกไทม์เมอร์เพื่อตั้งเวลาให้วาล์ว1ทำงานแค่10วินาทีนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่ปุ่มดันแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งจากนั้นเลือก control device แล้วก็เลือกวาล์ว1ตั้งค่าเป็น off จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มดันแล้วก็กดไปที่ปุ่มดันอีกทีเลือกรูปแบบ cover ผมตั้งชื่อ automation ว่าวาล์ว1แล้วก็กดไปที่ปุ่มดันจากนั้นก็กดย้อนกลับเพื่อออกมาที่หน้าควบคุมเพื่อรอดู automation ทำงานตอนเวลา 16:57 นาทีเมื่อถึงเวลา 16:57 นาที automation ก็สั่งงานให้วาล์ว1ทำงานและจะทำงานไป10วินาทีหลังจากนั้นวาล์ว1จะหยุดทำงานนะครับสำหรับใครที่ต้องการตั้ง Automation สำหรับสั่งงานวาล์วตัวอื่นๆก็สามารถสร้างโดยวิธีการคล้ายๆกันกับที่ผมสาธิตให้ดูได้เลยสำหรับ Blink เวอร์ชันฟรีตอนนี้เราสามารถใช้ Automation ได้ฟรี5ตัวนะครับและถ้าหากว่าเราใช้งานไปแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เป็นตัวใหม่เราก็จะสามารถทำการรีเซ็ตการตั้งค่าได้นะครับโดยการกดไปที่แท็กสวิตช์บนบอร์ดค้างไว้จนกว่าจะเห็นหลอด LED กระพริบเร็วๆแล้วจึงปล่อยมือบอร์ดก็จะทำการล้างการตั้งค่าทั้งหมดที่เราเคยตั้งไว้และปล่อย Wi-Fi ที่ชื่อ Smart Farm V01 ออกมาให้เราทำการตั้งค่าอีกครั้งตามขั้นตอนที่ผมได้เคยแนะนำไปแล้วในคลิปนี้ซึ่งในการตั้งค่าเราจำเป็นจะต้องป้อนชื่อและรหัส Wi-Fi พร้อมทั้ง Blink Token เข้าไปใหม่ด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำบอร์ด Node MCU Relay 4 Channel เวอร์ชัน 2 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับหากสนใจก็สามารถทักเข้ามาตามช่องทางการติดต่อที่ผมให้ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ